ครับกับทีมงานพรเจริญบายแพ็กกีดครับนี่มาขุดสระครับขุดสระทำถนนปั้นถนนครับอยู่กลางป่าเลยครับกลางป่าข้างลำห้วยการทำงานอยู่ที่บ้านหมูมุ่นตำบลหมูมุ่นอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับงานตามงบครับแค่50 รถเองดินจะไปไหนหมดให้ดูเลยครับสบายมากครับดินนึกว่ามันจะเปียกกว่านี้เป็นบานสีลมครับแข็งปุ๊บทำมาแค่คันเดียวเองครับคันยังไม่มาเรียงกองมาเรื่อยๆครับยันกองใหม่ให้ทั้ง2 คันแล้วครับวันนี้รถไถก็เปลี่ยนรถ6 ล้อก็เปลี่ยนครับ2.50 เมตรครับคุยเมื่อกี้ตินนี่จะไม่ทำคูเลยครับจะเอาไปไว้ตรงข้างหน้าครับตรงข้างริมห้วยนี่ครับตรงข้างริมห้วยตรงนี้ตรงที่เราเดินทำเขตไว้นะครับความกว้างประมาณ15 คูณ 15นี่นะครับ
ผักตบผักบุ้งก็จะอยู่ครับเป็นงานปากบ่อครับต้องรีบทำให้มันทันฝนครับปากบ่อดีไปอย่างครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นหน้างานด้วยครับเห็นแต่แมคโครไม่เห็นรถไถกับรถดำมันก็น่าเบื่อครับขอขอบคุณครับสำหรับใครที่ชอบดูทุกการติดตามเลยครับจะทำตามเจ้าของเลยนะครับไม่สโลปมากถ้าไม่อยากได้สโลปเยอะก็ทำเป็นสโลปข้างบุ้งกีแบบนี้ครับถ้าหลังบุ้งกีนี่จะได้ประมาณ45องศาประมาณ60-70องศานะครับเอารถเทรลเลอร์ไปไหนกลัวฝนตกหรือเปล่าครับเอาขึ้นข้างบนเอาไปไว้ข้างบนขึ้นข้างบนจริงๆครับตกมาก็ลากขึ้นลำบากครับมันสั้นทางเทิงก็เป็นป้ายางพร้อมครับ
ไม่ดินแบบนี้ทำยากเลยนะครับดินจะติดบุ้งกี้มากเลยคันหนึ่งก็ไม่มาสักทีครับจะทำทางจากตรงนี้ไปใส่ตรงนั้นนะครับตรงที่มุมนั้นส่วนดินที่เหลือก็จะเอาไปไว้ตรงนู้นหมดเลยครับตอนที่ทำทางเสร็จแล้วฝนลงเม็ดแล้วครับคิดหนักเลยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องให้สุดเลยครับรีบแล้วเราขอเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด P อากาศไม่มีแดดครับเปิดได้ความร้อนไม่ขึ้นจนคุมยากครับมันเร็วเกินครับ ไม่ถึง10 รถเลยครับโอ้พิกัด50 รถจะไปทิ้งในหมด
านปากบ่อนี่เหมาะสำหรับคนหัดขับ6 ล้อเลยครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานของเราด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ